รอบแรกแต่เช้าเลยหลังแรกไหนอยู่ไหมอยู่ไหมเอ่ยโอ้ใสสวยเลยนั่นเห็นไหมสวยเลยเห็นแต่หัวโอ้เดี๋ยวขอเก็บก่อนแต่เช้ามืดเลยพระจันทร์ยังงงเลยมืดเลยเช้ามืดเลย